สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้พบกับเล็กค่ะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะเล็กจะทำเมนูปลาค่ะนั่นก็คือปลากระพงนึ่งมะนาวนั่นเองค่ะซึ่งวิธีทำก็ไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะดัดแปลงวัตถุดิบเพื่อที่จะมาทำเมนูนี้ได้ค่ะแล้วก็เป็นเมนูสุขภาพรสแซ่บอีกต่างหากนะคะวิธีทำจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะเรามาดูส่วนผสมของเมนูปลากระพงนึ่งมะนาวกันนะคะวันนี้เล็กเลือกใช้ในส่วนของเนื้อปลากระพงค่ะ500 กรัมนะคะหั่นเป็นชิ้นใหญ่หน่อยค่ะทั้งหมด4ชิ้นค่ะผักกาดขาวค่ะใบขึ้นฉ่ายมะนาวฝานกระเทียมสับพริกขี้หนูซอยค่ะกระเทียมฝานนะคะมะนาวหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะแล้วก็รากผักชีค่ะในส่วนผสมของเครื่องปรุงนะคะก็จะมีน้ำตาลทรายค่ะน้ำปลาน้ำมะนาวค่ะส่วนผสมครบแล้วนะคะเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเข้าสู่ขั้นตอนแรกนะคะของเมนูปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะซึ่งจริงๆวัตถุดิบเนี่ยไม่ยากเลยนะคะมีแค่มะนาวน้ำปลาพริกกระเทียมเท่านั้นเองค่ะซึ่งวันนี้นะคะเล็กจะใช้กระเทียมสับนะคะประมาณ 10-15 กลีบค่ะวันนี้เราเลือกใช้เนื้อปลากระพงประมาณ500 กรัมก็ประมาณ1ตัวนะคะแล้วก็พริกขี้หนูค่ะก็ถ้าชอบแซ่บๆหน่อยก็ใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็เล็กจะมีกระเทียมฝานด้วยนะคะอันนี้เดี๋ยวใส่ไปแค่ครึ่งเดียวก็ได้เพื่อให้เขามี texture มากขึ้นแล้วก็มะนาวนะคะเล็กจะมีมะนาวที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆด้วยค่ะหลังจากนั้นนะคะน้ำปลาประมาณ2 ช้อนโต๊ะค่ะน้ำมะนาวนะคะประมาณ3ค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลทรายประมาณสัก1 ช้อนชานะคะอันนี้เราเตรียมน้ำยำไว้สำหรับที่จะไปราดบนตัวปลานะคะซึ่งปลาเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งนะคะให้เขาสุกก่อนสัก20 นาทีค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะราดน้ำยำค่ะบนตัวปลาแล้วก็นึ่งต่ออีกสัก5 นาทีค่ะหลังจากที่เราทำน้ำยำนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมก็เตรียมลังถึงนะคะตอนนี้ก็เดือดเรียบร้อยพร้อมที่จะนำปลากระพงนะคะลงไปนึ่งแล้วค่ะตรงนี้นะคะเล็กใส่ผักกาดขาวนะคะลงไปด้วยแล้วก็รากผักชีวางไว้ตรงด้านล่างนะคะหลังจากนั้นก็จะนำตัวปลาค่ะมาวางนะคะทั้งหมด3 ชิ้นค่ะตรงนี้ถ้าสมาชิกเยอะก็สามารถที่จะเพิ่มปริมาณได้นะคะแต่วันนี้ลังถึงเราเล็กๆน่ารักอะ3 ชิ้นกำลังพอดีปลากระพงนะคะสามารถที่จะใช้เป็นตัวหรือว่าเป็นชิ้นก็ได้นะคะแต่ว่าวันนี้เล็กเลือกเอาเฉพาะเนื้อมานะคะจะได้ทานได้ง่ายตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมปิดไว้นะคะแล้วก็นึ่งไปสักประมาณ 15-20 นาทีค่ะหลังจากนั้นนะคะพอเขาสุกปุ๊บเราก็ถึงจะราดน้ำยำแล้วก็ปิดนึ่งต่อค่ะอันนี้เอาทิ้งไว้เลยผ่านไป15 นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองเปิดดูก่อนโอเคเนื้อแบบเด้งขึ้นมาละเดี๋ยวเล็กจะราดน้ำยำนะคะลงไปเลยแล้วก็จะปิดอีกสัก5 นาทีค่ะก็เป็นอันเสิร์ฟได้แล้วค่ะให้น้ำยำเราแบบซึมเข้าไปในเนื้อปลากระพงนะคะอันนี้ให้มันพอมีกลิ่นหอมนะคะสำหรับใบขึ้นฉ่ายแต่เดี๋ยวถ้าเราเสิร์ฟเนี่ยเดี๋ยวเราเอาวางโปะอีกทีนึงก็ได้นะคะโอเคอีกสัก5 นาทีค่ะนึ่งทิ้งไว้ผ่านไป5 นาทีแล้วค่ะเดี๋ยวลองดูหน่อยว้าว
พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะสำหรับเมนูปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะเมนูนี้นะคะสามารถทำได้ง่ายๆเลยค่ะแล้วก็วัตถุดิบไม่ยุ่งยากด้วยนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปติดตามวิธีการทำอย่างละเอียดได้นะคะที่ foodtravel.tv ค่ะวันนี้เลิกลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ